เนื้อเกาะเนี่ยแบนเลยแล้วก็เกาะหินนานมากผมว่าต้นนี้อย่างน้อยต้อง 20-30 ปีนะครับโครงสร้างน่าจะเกาะหินเดิมอยู่หน้านี้นะครับถ้าผมเดาเอานะครับเดาเอาจากลักษณะการวางกิ่งนะครับ1-2แล้วก็มีกิ่งหลังนะครับหน้านี้เส้นนี้น่าจะมาทีหลังนะฮะเดิมน่าจะมองเห็นหินอยู่อันนี้เป็นช่วงที่ผมแต่งกิ่งนะครับก็จะได้โครงสร้างคร่าวๆแล้วการเก็บแผลเนี่ยเก็บได้หลายอย่างนะครับใช้มีดนะครับใช้มีดช่วยใช้เลื่อยแต่งนะใช้เลื่อยแต่งได้นะครับหรือวิธีโบราณเลยนะครับเราจะใช้สิวนะครับซึ่งสิวก็จะมีหลายอย่างตัวนี้เป็นตัวปากเล็กนะฮะตัวปากใหญ่ก็มีนะครับแต่อันนี้ในตัวอย่างนี้ขอเป็นตัวปากเล็กนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันผมได้ต้นไกรมาต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นไกรเกาะหินโครงสร้างที่เก่าแก่มากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ด้านบนนะครับแล้วก็พื้นฐานด้านล่างเนี่ยเนื่องจากถูกทิ้งไว้นานนะครับก็ต้องการปรับปรุงแก้ไขใหม่วิธีการแก้ไขปรับปรุงนะครับที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยทำได้หลายรูปแบบมากนะครับด้านบนนะครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับต้นไกรต้นนี้เป็นไกรเกาะหินที่โครงสร้างเก่าแก่มากนะครับสังเกตได้จากการที่เขาเกาะได้แนบนะครับแล้วก็เริ่มแบนนะฮะเนื้อเกาะเนี่ยแบนเลยแล้วก็เกาะหินนานมากผมว่าต้นนี้อย่างน้อยต้อง 20-30 ปีนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างด้านนี้เกาะไว้สวยเลยนะฮะแทบจะไม่เห็นหินแล้วนะครับด้านที่ลงมานะฮะที่เกาะลงมามีฐานสวยงามนะครับแต่ว่ารากเขาวนนะครับก็ต้องมาทำการตัดแต่งด้านล่างด้วยด้านล่างรากข้างล่างนะครับและด้านบนนะครับที่เป็นทรงต้นนะครับก็บางกิ่งก็แห้งบ้างอะไรบ้างต้องค่อยๆเก็บและดูโครงสร้างนะครับว่าเราจะทำด้านบนอย่างไรนะครับการเลี้ยงบอนไซนะครับถ้าคนเล่นรุ่นเก่านะครับเขาจะเรียกว่าบวชใหม่บวชใหม่หมายความว่าตัดทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นะครับอันนี้เราจะบวชใหม่ก็จริงนะครับเราสามารถดูว่าจะเล่นหน้าไหนเล่นอย่างไรนะฮะต้องตัดแต่งด้านบนค่อยๆเก็บไปนะครับแล้วก็ต้นนี้ผมดูว่าทำได้หลายลักษณะเลยนะครับเล่นได้หลายหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไปแล้วก็ดูรายละเอียดแล้วมาออกแบบวิธีการสร้างกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนอื่นรากพวกเป็นพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาแต่งรากนะครับคราวนี้ผมจะทำด้านบนก่อนดูด้านบนก่อนว่าเราจะทำกับเขาอย่างไรก่อนดูรูปทรงด้านบนนะครับด้านล่างค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเก็บที่ไม่ต้องการทิ้งไปก่อนนะฮะจะได้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนด้านบนเดิมนะครับมีลำต้นเขาจะดูเอี้ยวอยู่นะครับไม้เดิมน่าจะโครงสร้างน่าจะเกาะหินเดิมอยู่หน้านี้นะครับถ้าผมเดาเอานะครับเดาเอาจากลักษณะการวางกิ่งนะครับ1-2แล้วก็มีกิ่งหลังนะครับหน้านี้เส้นนี้น่าจะมาทีหลังนะฮะเดิมน่าจะมองเห็นหินอยู่หรือเกาะด้านไหนไม่แน่ใจนะครับต้องค่อยๆเก็บดูโครงสร้างก่อนนะฮะผมจะเก็บดูโครงสร้างก่อนนะครับกิ่งชุดนี้ก็จะใหญ่ไปแล้วนะฮะถ้าเราจะสร้างนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีสร้างถ้าเราจะเล่นหน้านี้ก็ได้นะครับเกาะหินแล้วก็ทำกิ่งนี้ให้ทิ้งลงมาตรงนี้เป็นต้นไปก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับก็จะสร้างไม้ได้จบเร็วขึ้นนะฮะอย่างแรกก็คือเห็นหินด้วยเห็นทรงต้นด้วย
และน้ำหนักกิ่งทิ้งตกลงมานะฮะกิ่งก็ทางนี้ก็ได้ใหญ่ดีนะครับมีกิ่งนี้รับนะครับกิ่งนี้รับด้านนี้เอาออกก็จะเห็นต้นเอี้ยวแล้วก็มียอดนะครับมียอดตรงนี้อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับทางเลือกหนึ่งที่ผมจะลองดูนะครับทางเลือกที่สองถ้าเอาด้านนี้เป็นต้นเลยมีกิ่งซ้ายขวาแล้วมีกิ่งหลังรับแต่เราก็จะเห็นหินที่มันน้อยนะครับแต่ข้อดีของอันนี้ก็คือเราจะเห็นฐานรากตัวนี้จะสวยดีนะครับใจผมก็ยังชอบหน้านู้นอยู่นะครับหน้าแรกนะครับเพราะว่าเห็นหินเห็นลำต้นที่โค้งแล้วก็จะได้ทรงที่แปลกๆคือทิ้งน้ำหนักไปนะครับส่วนด้านนี้ถ้าเราจะเล่นด้านนี้ก็เห็นหินแต่ลำต้นจะดูเล็กนะครับดูแบนนะฮะผมชอบหน้านี้อยู่ดีนะครับพอมาพิจารณาแล้วนะฮะพิจารณาแล้วชอบหน้านี้อยู่ดีนะครับฐานรากก็สวยงามนะครับเห็นหินด้วยเห็นลำต้นด้วยเบ้หน้านิดๆนะครับมองหน้าประมาณหน้านี้นะครับก็จะเห็นทั้งหินทั้งต้นแล้วก็ฐานครับมียอดด้วยนะครับลำต้นจะได้เอี้ยวยอดครับก็ผมก็ตกลงใจจะใช้หน้านี้นะครับใช้หน้านี้เล่นด้วยการตัดสินใจแล้วว่าเห็นหินเห็นลำต้นที่เอี้ยวมีกิ่งไม่ต้องตัดหมดนะฮะเพราะว่าถ้าบางครั้งเราตัดหมดกว่าจะเลี้ยงเนี่ยอีกนานนะครับใช้เวลาอีกนานแล้วก็จะได้ทรงที่แปลกๆก็คือผมจะทิ้งกิ่งนี้ลงมาครับเพราะมีกิ่งใหญ่อยู่แล้วครับเลี้ยงกิ่งนี้ทิ้งลงมามียอดมีต้นนะครับมีกิ่งหลังรับให้ด้วยนะฮะหลังรับให้ก็ตัดสินใจแล้วเล่นด้านหน้านี้นะครับประมาณตรงนี้นะครับหน้านี้ก็ยังพอได้นะครับหน้านี้ก็เห็นลำต้นชัดเจนนะครับเห็นหินครับเห็นความเก่าตัดสินใจเล่นด้านหน้านี้ครับหลังจากตัดสินใจได้แล้วเราก็มาทำการคัดเลือกกิ่งแล้วครับนะกิ่งอันนี้มันจะเป็นผมจะดีไซน์ให้เป็นไม้กิ่งตกนะครับช่วงที่ไม้กิ่งตกนะครับก็ต้องเปิดให้เห็นท้องกิ่งก่อนกิ่งนี้ก็ไม่เอาถ้าเราตัดกิ่งนี้ออกเราจะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับกิ่งที่ใหญ่พวกนี้ต้องเก็บนะครับต้องทำการเก็บแผลนะครับเก็บแผลก็ใช้ครีมเก็บใช้สิวแต่งหรือใช้เครื่องเจียก็ได้นะครับเจียบริเวณนี้เจียกิ่งนะครับทีนี้ผมจะทำเป็นกิ่งนะฮะเมื่อเราทำเป็นกิ่งก็กิ่งเขาเดิมมีความเอี้ยวอยู่นะครับกิ่งมีความเอี้ยวอยู่กิ่งนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งใหญ่ที่ถูกตัดทิ้งไปนะครับเราก็เก็บแผลตรงนี้เราก็จะได้กิ่งเอี้ยวเลยนะฮะกิ่งชุดนี้นะครับเอาออกเพราะมันบังลำต้นบังยอดนะครับถ้าผมตัดออกมันจะเห็นยอดชัดเจนขึ้นเลยครับอันนี้จะได้ยอดอันนี้กิ่งบริเวณนี้เดี๋ยวเราต้องมาหาเอาทีหลังนะครับเก็บแผลตรงนี้นะฮะก็จะได้ไม้ที่กระชับนะครับการตัดทิ้งเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องมาตัดหมดก็ได้นะครับการตัดหมดเนี่ยก็เลี้ยงใหม่ได้นะฮะมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับก็เลี้ยงใหม่ได้แต่ว่าจะทำให้ช้านะครับแต่เราจะได้ไม้ทรงที่ถูกใจนะครับแต่อันเนี้ยผมเห็นว่าแก้ไขมาก็ไม่เสียหายนะฮะเราก็ยังได้ความเก่าของกิ่งครับก็ลองดูนะครับค่อยๆเก็บไล่เก็บดูนะฮะกิ่งนี้นะครับ
อันนี้เป็นกิ่งเดิมถ้าเห็นกิ่งเดิมนะครับอันนี้เป็นกิ่งใหม่ที่เดิมน่าจะใหญ่แล้วก็ถูกตัดทิ้งไปเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ออกเราก็จะได้กิ่งโค้งเลยนะครับของพวกนี้ลองดูก่อนนะครับการตัดทิ้งตัดง่ายมากนะครับแต่ว่าถ้าเราลองทำดูก่อนเราก็จะได้ไม้ที่สร้างได้เร็วขึ้นนะฮะวิธีนี้จะทำให้ไม้เร็วขึ้นแล้วก็ถ้าไม่ถูกใจเราค่อยมาตัดทิ้งทีหลังก็ได้นะครับที่ผมตัดนะครับผมเห็นมีกิ่งนี้ออกมาเรียวอยู่แล้วนะครับกิ่งนี้ผมจะเก็บไว้นะฮะผมจะตัดชุดนี้ทิ้งนะครับอันนี้เดิมนะครับพอผมเลื่อยออกมานะฮะเราก็จะได้กิ่งโค้งอนาคตเราก็เก็บแผลพวกนี้นะครับเพราะแผลพวกนี้เดินอมมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วเราก็จะได้กิ่งที่ค่อนข้างใหญ่อันนี้ตัวกิ่งด้านบนผมก็ยังมองว่าบางลำต้นเอี้ยวอยู่นะครับถ้ามองจากด้านหน้าก็เอาออกไปนะครับไกลเราตัดแผลใหญ่ได้ไม่ค่อยเป็นไรนะครับเพราะว่าพอเราเลี้ยงไปเนี่ยเนื้อเขาจะเดินเร็วนะครับนะฮะผมมองว่าพอเราเก็บไปนะครับเก็บแผลตรงนี้นะฮะแผลชุดนี้อมอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะได้ความใหญ่ของกิ่งครับความใหญ่ไม่สำคัญเท่ากับความเก่าแก่นะครับความเก่าแก่ของเขายังคงอยู่นะฮะกิ่งพวกนี้ก็จะดูใหญ่นะครับเราก็ต้องมาเก็บแผลพวกนี้เช่นกันนะครับผมขอทำการเลือกกิ่งก่อนนะครับในงานรายละเอียดต่างๆค่อยเก็บงานทีหลังนะครับตอนนี้ทำให้ได้รูปทรงก่อนตรงนี้กิ่งมันชนกันนะครับผมก็จะเอาออกมีกิ่งหลังช่วยด้วยนะครับจะเห็นกิ่งนี้ชัดเจนขึ้นนะครับก็จะทำการไล่กิ่งไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ไม่ต้องการตัดทิ้งไปหรือจะเก็บเลี้ยงเอาไว้หรือตัดให้เรียวอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อยๆพิจารณาไปทีละส่วนนะฮะด้านนี้มีกิ่งช่วยอยู่แล้วนะครับอยู่คนละระดับด้วยนะฮะจะอยู่ต่ำกว่านะครับมีกิ่งพุ่งไปอีกทิศทางหนึ่งนะฮะซึ่งผมมองว่ากิ่งทิศทางไปทางนี้ทิศทางเขาดีมากนะครับคือไม่ตรงกันอย่างด้านนี้นะครับกิ่งพุ่งมาชนกันกับกิ่งนี้นะฮะเราก็ไม่เอาออกนะครับแล้วมีกิ่งนะครับดูมีทิศทางไปทางนู้นนะฮะไปลดช่องว่างทางด้านนี้นะครับก็จะทำให้ไม้เนี่ยเต็มพุ่มขึ้นกิ่งนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าไม่ถูกใจผมค่อยตัดทิ้งทีหลังแต่กิ่งตรงนี้มันทำให้ตรงนี้ดูอึดอัดนะครับไม่โปร่งตานะครับก็จะทำการตัดทิ้งนะไม้จะดูโปร่งตาขึ้นกิ่งชุดนี้ผมก็จะดัดไปทางด้านนู้นนะครับแล้วก็เก็บกิ่งพวกนี้ไว้นะครับเลื่อยตัวนี้เป็นเลื่อยหางหนูนะครับของจีนนะครับซึ่งอย่างที่เห็นนะฮะผมใช้ตัดกิ่งได้ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้สนใจติดต่อได้ในเพจสวนบอนไซปองสาย 5หรือตามลิงก์ข้างล่างที่ผมลงไว้ก็ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทนทานดีนะครับไว้สำหรับตัดกิ่งนะฮะเลื่อยหางหนูไว้ตัดกิ่งที่ซอกเล็กๆที่เลื่อยใหญ่เข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็อันนี้ผมใช้ตัดกิ่งได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับคุ้มราคานะครับเหมาะสำหรับตัดกิ่งตัดหัวเขียงที่ไม่ใหญ่มากตัดรากนะครับใช้ได้หมดนะครับสนใจติดต่อได้ตามนี้เลยครับอันนี้เป็นช่วงที่ผมแต่งกิ่งนะครับก็จะได้โครงสร้างคร่าวๆแล้วนะฮะ
ตัดไปยอดเขาแห้งนิดหน่อยนะครับบริเวณนี้ครับแต่ยอดก็สวยงามดีนะครับถ้าเราตัดแต่งแล้วเปลี่ยนดินใหม่แล้วอะไรแล้วเมื่อเขาแตกมาเยอะๆเราอาจจะเลือกตำแหน่งกิ่งใหม่ก็ได้นะครับแต่ยอดอันนี้ผมก็จะเผื่อไว้ก่อนนะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนดินใหม่แตกยอดมาใหม่ผมอาจจะใช้ยอดบริเวณนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ต้องขอเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเราเก็บอีกแผลจะใหญ่ไม้เขาจะไม่มีตาแตกให้นะครับตอนนี้ผมจะรอตาแตกบริเวณนี้เพราะตอนนี้บริเวณนี้เป็นตาแตกที่สำคัญนะครับจำเป็นต้องมีนะฮะก็จะขอเก็บตรงนี้ไว้ก่อนยังไม่เก็บนะครับไม้ก็จะยอดดูบวมๆนิดๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าอนาคตเขาไม่แตกเราก็ใช้ทาบเอานะฮะแต่ขอต้องมีเนื้อก่อนนะครับตรงนี้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราต้องรักษาเอาไว้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องทายานะครับทายาให้แผลเขาเดินนะครับเมื่อแผลเขาเดินเขาจะมีตาแตกให้เรานะครับแล้วเราก็ใช้ยอดนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีหรือแตกยอดมาใหม่เราก็ใช้ยอดใหม่ก็ได้นะครับตัดทิ้งไปตั้งยอดใหม่ครับแผลพวกนี้กิ่งพวกนี้ผมก็จะเก็บกิ่งชุดเดิมๆเลยนะครับเพราะดูมันบึกบึนดีนะครับดูมันเก่าแก่บึกบึนดีเพียงแต่ว่าจะเก็บแผลให้ดูเรียบร้อยขึ้นครับไกแผลเดินเร็วนะครับโพไซไกพวกนี้แผลเดินเร็วแผลใหญ่ๆไม่ค่อยน่าห่วงนะครับขออย่างเดียวขอให้ไม้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแผลเขาจะเดินเร็วมากนะครับต้นนี้เมื่อเราตัดแต่งด้านบนเสร็จก็จะมาทำด้านล่างนะครับตัดแต่งรากแต่งด้านล่างแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับเปลือกพวกนี้นะครับเป็นเปลือกที่แห้งนะฮะเปลือกแห้งเปลือกที่แห้งก็ต้องเก็บแผลนะครับถ้าไม่เก็บแผลนะฮะไม้จะไม่เดินนะครับเปลือกเขาจะไม่เดินมาอมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บแผลครับไกลเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับทำง่ายนะครับตัดแต่งง่ายนะครับแล้วก็แผลเดินอย่างที่บอกนะครับแผลเดินไวแล้วไม้แข็งแรงนะครับคือสามารถตัดแต่งโครงสร้างแบบนี้แล้วเปลี่ยนดินได้เลยนะครับยิ่งเปลี่ยนดินเที่ยวนี้จะทำให้ไม้แข็งแรงแล้วเขาก็จะแตกตาเยอะขึ้นครับกิ่งนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเลี้ยงเป็นกิ่งตกอนาคตถ้ามีไม้แตกกิ่งออกมาผมก็จะดึงลงครับก็อยู่ที่แตกตรงไหนนะครับถ้าเขาไม่แตกให้เลยผมก็จะใช้ชุดเดิมครับแต่ถ้าแตกชุดใหม่มาบริเวณด้านนี้นะครับแล้วแตกเราก็ทำกิ่งทิ้งลงมาบริเวณนี้กิ่งนี้อาจจะไม่ใช้ก็ได้แล้วมาใช้กิ่งใหม่ครับอันนี้เผื่อไว้ก่อนนะครับคัดตัวนี้เป็นสิวนะครับสิวที่ใช้ทำบอนไซนะครับบริเวณนี้ครีมผมเข้าไม่ถึงนะครับครีมเข้าไม่ถึงผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สิวนะฮะหรือจะใช้เครื่องเจียก็ได้นะครับที่มีหัวเจียนะฮะพอดีอุปกรณ์วันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับก็ใช้สิวแทนนะฮะซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเครื่องเจียนะครับเราก็จะใช้สิวนะครับสิวเขาก็จะมีหลายขนาดนะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับถ้าตัวใหญ่เขาไว้เก็บหัวเขียงเมื่อก่อนนี้นะครับเก็บบริเวณหัวเขียงเก็บแผลใหญ่ๆพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้สิวตัวใหญ่นะครับในกรณีพื้นที่เล็กๆเขาก็ใช้สิวตัวเล็กๆนะครับเก็บให้เว้าเข้าไปนะครับเก็บให้เว้าเข้าไปแผลเขาก็จะเนื้อเขาก็จะมาอมนะครับนะอันนี้มันจะเป็นร่องไปนะครับอนาคตแผลเขาก็จะอมเข้ามาอันนี้การเก็บแผลของต้นไกรเนี่ยต้องเก็บเผื่อเข้าไปให้ลึกนะครับให้ตรงนี้บุ๋มเข้าไปเพราะเนื้อเปลือกของเขาเนี่ยเดินค่อนข้างหนานะครับพอเปลือกเขาเดินเนี่ยถ้าเราไม่เก็บบุ๋มลงไปเนี่ยอนาคตเราจะเรียกว่ากิ่งมันจะบวมขึ้นมาตรงนี้มันจะบวมขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเก็บเว้าเข้าไปแผลจะเดินเข้าไปสนิท
นะฮะก็จะทำให้กิ่งดูสวยงามขึ้นนะครับกิ่งนี้ต้องเก็บเยอะทีเดียวนะครับใหม่ๆนะฮะอาจจะดูแปลกตาบ้างนะครับผมเคยเก็บต้นไกรต้นหนึ่งนะครับเก็บเป็นแผลลึกเว้าเข้าไปเลยใหม่ๆจะดูเหมือนไม้แหว่งๆนะครับแต่พอนานๆไปเนี่ยปรากฏว่าต้นนั้นแผลอมมิดเลยนะครับพออมมิดสวยเลยนะครับทำให้ดูต้นเอี้ยวไปเลยนะครับก็ใหม่ๆอาจจะดูแปลกตาหน่อยนะครับก็ต้องทำใจนะครับการแต่งแผลนะครับโดยทั่วไปเราจะใช้ครีมนะครับอันนี้เป็นครีมครึ่งถ้วยหรือครีมปากนกแก้วใช้เก็บแผลนะครับซึ่งก็ทำได้นะฮะเป็นการเก็บแผลที่แผลไม่ใหญ่มากนักนะครับเราก็จะเก็บโดยใช้ครีมครึ่งถ้วยพอครีมครึ่งถ้วยเก็บนะครับแผลเขาจะงุ้มเข้านะครับนี่นะครับพวกต้นไกรไทรพวกนี้นะครับหรือไม้ที่เปลือกหนาๆนะครับเราจำเป็นต้องเก็บให้แผลงุ้มเข้าแบบนี้นะครับนะจะเห็นรอยบุ๋มนะครับแล้วก็มีครีมปักนกแก้วนะครับเก็บเช่นกันนะครับเขาก็จะได้แผลเป็นรอยบุ๋มแบบนี้พอเป็นรอยบุ๋มแบบนี้นะครับเมื่อเปลือกเดินนะฮะจะทำให้กิ่งไม่บวมนะครับก็อยู่ที่ชนิดของต้นไม้นะครับโพไซไกพวกนี้เปลือกหนานะครับก็ต้องเก็บให้ลึกนิดนึงนะครับมะสังนะฮะมะขามตะโก้พวกนี้เปลือกค่อนข้างหนานะครับต้องเก็บให้มีเนื้อบุ๋มเข้าไปคราวนี้การเก็บแผลเนี่ยเก็บได้หลายอย่างนะครับใช้มีดนะครับใช้มีดช่วยใช้เลื่อยแต่งนะใช้เลื่อยแต่งได้นะครับหรือวิธีโบราณเลยนะครับเราจะใช้สิวนะครับซึ่งสิวก็จะมีหลายอย่างตัวนี้เป็นตัวปากเล็กนะฮะตัวปากใหญ่ก็มีนะครับแต่อันนี้ในตัวอย่างนี้ขอเป็นตัวปากเล็กนะครับอันนี้เป็นวิธีโบราณมากนะครับเมื่อก่อนนี้เราจะใช้สิวเก็บกันนะครับแผลก็จะบุ๋มเข้าไปนะฮะแผลจะมีรอยบุ๋มจะบุ๋มมากลึกน้อยเนี่ยอยู่ที่ตัวสิวนะครับอยู่ที่ตัวนี้นะครับเราเป็นตัวกำหนดมือขวาเป็นตัวกำหนดว่าถ้าเราแทงลึกนะครับค่อยๆแทงลึกแล้วค่อยๆง้างออกนะครับแผลเขาก็จะเดินลึกแล้วก็บานออกมาได้นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้นะฮะเราไม่มีเครื่องเจียนะครับเราก็จะใช้สิวนะครับเครื่องเจียก็จะมีหัวเจียที่เก็บแผลได้เร็วนะฮะเก็บแผลได้เร็วเป็นตัวเจียซากหรืออะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จะทำงานได้เร็วนะครับคราวนี้ในกรณีที่เราไม่มีก็ใช้สิวนะฮะเมื่อก่อนนี้เราจะใช้สิวกันเลยนะครับนักเล่นรุ่นโบราณนี่ใช้สิวกันเก่งนะครับปัจจุบันนี้ก็ใช้เครื่องเจียจะเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับแต่ในเมื่อไม่มีก็ต้องใช้อันนี้ก่อนครับเก็บได้ทุกทิศทางนะครับสิวนะครับการใช้สิวนี่อย่างที่ว่านะครับมือที่จับสิวเป็นตัวคอนโทรลนะครับเป็นตัวที่บังคับทำให้ลึกหรือบางนะฮะสิวที่ใช้ปากเขาจะต้องเชิดขึ้นแบบนี้นะครับเป็นสิวที่ใช้ทำบอนไซนะครับถ้าสิวที่มันปากมันตรงแบบนั้นจะทำแผลได้ยากนะครับเพราะว่าเขาจะตัดแล้วมันจะตรงอย่างเดียวแต่อันนี้มันจะกินความลึกแล้วทำให้ไม้เปลือกอมได้นะครับเราสามารถควบคุมได้ทุกทิศทางนะครับว่าจะให้ไปทางด้านไหนนะครับอยู่ที่มือที่เราจับสิวมือที่ถือค้อนเป็นตัวกำหนดความแรงถ้าต้องการลึกก็ตอกแรงนะครับไม้ก็จะกินลึกถ้าต้องการเบาๆแผ่วๆแล้วก็ตอกเบาๆถ้าต้องการลึกก็ตอกแรงๆนะครับการทำงาน2มือก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้สิวมาแนะนำกันแบบง่ายๆครับที่จะทำให้ดูนะครับคือกินลึกนะครับเราก็จะตอกแรงหน่อย
อันนี้จะเห็นชัดนะครับว่ามีรอยลึกลงไปนะครับรอยเราต้องเก็บตรงนี้ให้มันบุ๋มเข้าไปนะครับแล้วแผลเนี่ยเขาจะอมมาสวยนะครับถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้บางครั้งแผลไม่อมแผลไม่ปีนขึ้นมากินหัวเขียงนะครับอย่างแผลรอยตัดพวกนี้นะครับบางครั้งแผลไม่มากินหัวเขียงหรือกินมันก็จะอมบวมขึ้นมาก็จะทำให้ไม่สวยนะครับอันเนี้ยกิ่งตรงนี้เราต้องการให้กิ่งนี้เว้าให้ได้กิ่งมีความโค้งเราก็สามารถแต่งได้ด้วยสิวนะครับหรือใช้ครีมแต่งได้นะครับอันนี้เป็นทางเลือกของนักเล่นบอนไซครับที่มีทางเลือกมากมายนะครับนะจะเห็นความลึกนะครับต้องลึกแบบนี้ลงไปเลยนะครับแล้วก็แผลเขาจะอมมาสวยงามนะครับเราก็ต้องเก็บแบบนี้ไปทั้งแผลครับหลังจากเก็บแผลเรียบร้อยแล้วต้องทำบริเวณปากแผลเนี่ยให้เรียบนะครับแล้วก็ทายาทาแผลจะทำให้เนื้อไม้เนี่ยเดินได้เร็วแผลไม่ติดเชื้อโรคเชื้อรานะครับแล้วก็เนื้อไม้บริเวณนี้จะหัวแผลหัวเขียงจะไม่แตกหรือมีรอยร้าวนะครับหรือรอยลานั่นเองนะครับก็ทำไปทั้งแผลนะครับถ้าต้องการให้บางนะครับก็อยู่ที่สิวเราคอนโทรลเอานะครับควบคุมครับก็จะทำให้แผลบางนะครับถ้าต้องการลึกก็กดลงไปให้ลึกครับเราก็ต้องทำให้ได้ลึกแบบนี้เลยนะครับแผลเขาจะอมเข้ามาสวยนะครับเราจะต้องค่อยๆไล่ให้แผลตรงเนี้ยเว้าเข้าไปนะครับคือบุ๋มเข้าไปนะครับเหมือนรอยบุ๋มแบบนี้นะฮะพอบุ๋มไปเปลือกใหม่เดินเนี่ยเขาจะมาเรียบนะครับถ้าเราปล่อยไว้ตรงๆเปลือกใหม่เดินมันบริเวณนี้ก็จะบวมออกมานะครับไก่สามารถเก็บได้ลึกนะครับใช้แผลของเขาเนี่ยใช้เวลาเดินไม่นานนะครับแล้วเดินได้หมดนะครับแผลกว้างขนาดนี้นะครับต้นนี้ถ้าสมมุติเราตัดเพื่อจะสร้างกิ่งใหม่เราตัดกิ่งนี้ทิ้งเลยแผลก็จะใหญ่เช่นกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมมองดูแล้วว่าถ้าเราเก็บด้านหน้าด้านหลังเนี่ยกิ่งเนี่ยมันจะมีความโค้งด้วยนะครับกิ่งมีความคดโค้งแล้วก็ได้ความเก่าแก่อยู่แล้วนะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตัดกิ่งทิ้งหมดนะครับอันนี้ก็ทำให้ไม้เราสร้างได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม้ก็จะไม่ได้เป็นทรงต้นนะครับเป็นไม้ที่มีกิ่งทิ้งออกมาเป็นกึ่งตกนะครับอันนี้เราสามารถใช้ครีมเก็บได้นะครับแต่อันนี้จะแสดงให้ดูว่าเราใช้สิวนะครับนะพอเราเก็บไปครับช่วงเก็บแผลบริเวณนี้อาจจะใช้มีดคมๆเก็บอีกทีหนึ่งให้แผลเรียบก็ได้นะครับบางครั้งนะครับเราจะเห็นที่เขาขุดไม้มาขายกันนะครับบางครั้งเขาจะเก็บเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเขาจะเก็บไม่เรียบแบบนี้นะครับก็เราก็จะเห็นอยู่นะครับเขาต้องการให้แผลอมเหมือนกันนะครับแต่ว่าอมแบบนั้นเขาก็จะมีมิติอีกอย่างหนึ่งนะครับเรายังจะพอเห็นรอยสิวในการไปซื้อไม้หัวเขียงนะครับที่เขาขุดมาจากป่านะครับไม้ขุดนะฮะบางครั้งเขาตัดมาหรือเขาเก็บแผลมานะครับบางครั้งเราจะเห็นรอยสิวนะครับอันนี้ผมจะทำให้เห็นชัดๆนะครับจะเป็นรอยแบบนี้นะครับเราก็ยังจะเห็นอยู่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งวิธีการใช้สิวเนี่ยเขาจะมีสิวตัวหลายขนาดนะฮะพอดีผมติดตัวเล็กมานะฮะไม่มีตัวใหญ่เขาจะมีหน้ากว้างเนี่ยมันจะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับก็มีขนาดก็ตามความเหมาะสมของแผลเล็กแผลใหญ่หรือในมุมเล็กมุมใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีสิวที่หลายขนาดหลายรูปแบบแต่ว่าที่สำคัญคือปากเขาจะโค้งแบบนี้นะครับปากเขาจะโค้งเขาจะไม่ตรงนะครับปากเขาจะโค้งนะครับอันนี้ก็เป็นสิวที่ใช้ในการทำบอนไซนะครับหรือสิวงานไม้นั่นเองเราสามารถเก็บให้แผลเรียบได้นะครับคือค่อยๆสกัดให้ติดไปนะครับแผลเขาจะเรียบนะครับก็จะไม่เป็นรอยแบบนี้นะฮะค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ
อันนี้ก็จะเรียบแล้วไม่มีรอยนูนนะครับอันไหนที่เป็นรอยนูนเราก็เก็บหรือบางครั้งเขาก็จะใช้มีดคมๆเก็บแผลอีกครั้งหนึ่งแต่ที่สำคัญคือบริเวณริมแผลพวกนี้จะต้องเป็นรอยที่คมๆนะครับจะไม่มีรอยยุ่ยๆของเนื้อไม้แบบนี้นะฮะถ้ามีรอยยุ่ยๆของเนื้อไม้แบบนี้แผลเขาจะไม่ค่อยอมนะครับต้องเก็บให้เนียนเลยนะครับแบบนี้นะฮะพอแผลเนียนนะครับเปลือกเขาก็จะเดินเข้ามาอมนะครับแต่ถ้าเป็นรอยยุ่ยแบบนี้เขาจะไม่เดินนะครับเปลือกไม้จะไม่เดินบางครั้งเขาก็จะใช้มีดเก็บงานอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับว่าชอบอะไรชอบแบบไหนนะครับซิลถ้าหน้าใหญ่นะครับจะทำงานได้เร็วกว่าครีมอีกนะครับกว่าครีมปังนกแก้วหรือครึ่งถ้วยนะครับครีมปังนกแก้วหรือครึ่งถ้วยบางครั้งเอามาใช้เก็บงานนะครับแต่ถ้าเป็นสิวเนี่ยทำงานจะเร็วนะฮะบริเวณหัวเขียงนะครับก็บริเวณอันนี้จะเป็นแผลนะฮะที่ขูดดูแล้วบริเวณนี้เนื้อเยื่อยังดีอยู่นะฮะรอบเลยมาถึงนี่นะครับบริเวณนี้ก็เป็นแผลที่แห้งแผลที่แห้งพวกนี้เดี๋ยวหลังจากทำแผลเรียบร้อยแล้วนะครับต้องรอให้ยางแห้งยางที่มีเนื้อขาวๆพวกนี้แห้งก็ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับก็มาทายาทาแผลทาไปครับยาทาแผลเนี่ย1ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราไม่ให้เข้าไปที่แผลอย่างที่2ทำให้เนื้อแผลบริเวณนี้เดินเร็วมาหุ้มนะครับแผลเดินเร็วหมายถึงว่าแผลสองข้างพวกนี้เขาจะเดินมาหุ้มเร็วขึ้นครับแล้วก็ถ้าเมื่อทาไปเขาจะรักษาเนื้อไม้ไม่ให้เนื้อไม้เนี้ยผุต่อหรือเนื้อไม้แตกนะครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับก็รักษาเนื้อไม้ด้วยอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของยาทาแผลนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องทาชุดพวกนี้ด้วยนะครับทาเนื้อไม้พวกนี้ก็จะป้องกันไม่ให้เขาผุเพิ่มเติมไปนะครับรักษาเนื้อไม้ไปด้วยครับก็ทาหมดทั้งต้นอันนี้ก็เป็นการทำบอนไซด้านบนนะครับที่ผมเลือกมาแล้วนะครับขั้นตอนแรกที่ได้มานะครับที่โครงสร้างเก่าเอามาบวชใหม่นะครับบางครั้งเนี่ยเราจะนิยมใช้การตัดแล้วก็เหลือตอไว้แล้วก็สร้างใหม่นะแต่อันเนี้ยผมมองว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะเก็บกิ่งเอาไว้ทั้งหมดนะฮะด้วยความเก่าแก่ของโครงสร้างนะครับกิ่งที่ใหญ่เก่าแก่พวกนี้นะครับตัดไปก็เสียดายนะครับมีความรู้สึกเสียดายนะฮะต้องการเก็บความเก่าแก่ของเขาเอาไว้ผมก็เลยออกแบบใหม่ด้วยการเก็บกิ่งนี้ไว้ครับตอนปลูกนะครับอาจจะตะแคงตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับยกทางด้านนี้ขึ้นนิดนึงนะครับเอียงสักนิดนึงให้กิ่งตรงนี้ตกครับแล้วก็สร้างกิ่งใหม่ให้เป็นกิ่งตกนะครับตรงนี้ก็เป็นกิ่งด้านขวามือไปอันนี้ตั้งยอดชุดพวกนี้เป็นกิ่งทางด้านหลังนะครับกิ่งนี้ถ้าเราไม่ชอบสามารถเอาออกได้นะฮะออกได้เอาออกไม่ยากนะครับแต่ว่าเก็บไว้ก็ทำให้ไม้เต็มเร็วนะครับหรือจะตัดออกก็ได้หลังจากนั้นเก็บแผลนะครับการเก็บแผลในตอนนี้นะฮะที่จะมีพิเศษขึ้นมาก็คือผมจะใช้สิวมาช่วยซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันนี้จะใช้ตัวเจียซากนะครับเจียนะครับก็เร็วครีมครึ่งถ้วยครีมปังนกแก้วก็สามารถใช้เก็บได้นะครับมีดนะครับหรือแม้กระทั่งเลื่อยก็สามารถใช้แต่งได้นะครับเมื่อแต่งแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้แห้งนะครับไม้บางชนิดมียางนะครับอย่างเช่นโพไซไกมียางก็ต้องปล่อยให้ยางแห้งแล้วทายาทาแผลนะครับเป็นการรักษาเนื้อไม้อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆของการทำด้านบนครับตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำด้านล่างต่อนะครับว่ารากด้านล่างเราจะจัดการกับเขาอย่างไรท้ายคลิปครับทำในสิ่งที่เชื่อในสิ่งที่เราทำครับถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราจะทำได้ครับการผิดพลาดเป็นการทดลองแต่ว่าเมื่อเราทดลองผิดลองถูกมามากมายแล้วเราสามารถหาข้อสรุปในการทำได้อย่างเช่นต้นนี้นะครับผมเชื่อว่าผมทำได้ต้นนี้ผ่านการทดลองจากประสบการณ์ต่างๆที่เคยทำมาจากในอดีต
เรียนผิดเรียนถูกมาแล้ว แล้วมาใช้กับผลงานในปัจจุบัน ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราทำได้ครับสวัสดีครับ